เพราะสถาปัตยกรรมเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแต่พอเราไปพูดถึงชีวิตมันไม่มีวันจบเลยถ้าเมื่อไหร่เราพบว่างานสถาปัตยกรรมออกมาเนี่ยมันมีแนวทางใดทางหนึ่งคนเห็นงานนี้ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่างานเรางานเอกาเมื่อไหร่ที่เรามีแนวทางแบบนั้นเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าคือความล้มเหลวในอาชีพของเราผมว่าตัวผมเนี่ยมันมีเชื้อของการเป็นสถาปนิกอยู่แล้วก็คือคนช่างสังเกตแล้วก็สนใจแล้วก็ตั้งคำถามอยู่แล้วคิดวิเคราะห์อะไรเงี้ยคือทำตั้งแต่เด็กขึ้นมาเมื่อก่อนเราอยากจะทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครให้มันแตกต่างให้มันคิดวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแต่พอทำอาชีพมาถึงทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องว่าอยากให้แตกต่างเป็นเรื่องของชีวิตคนแล้วก็เป็นเรื่องของการทำอะไรเพื่อคนอื่นทำเพื่อให้สิ่งรอบๆข้างมันดีขึ้นสถาปัตยกรรมมันกลายเป็นเรื่องนั้นจริงๆแล้วผมเรียนแลนด์สเคปมาก่อนแล้วค่อยขยับมาเรียนสถาปัตย์ก็คืออยากเรียนสถาปัตย์แต่แรกแหละแล้วก็จะพัดจับพลูไปได้เรียนแลนด์สเคปก่อนทุกวันนี้เราทำงานแบบ contextualism คือบริบทคืออ้างอิงสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เราเห็นว่ามันสำคัญมากๆหลังจากนั้นก็มาเรียนสถาปัตย์ใช่ไหม5 ปีที่เรียนเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาเพาะบ่มนะผมว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกไม่ต้องไปคิดถึงความจริงอะไรมากแล้วก็เป็นช่วงที่ทำให้จินตนาการเนี่ยโลดแล่นไปได้กว้างไกลที่สุดเป็นช่วงเวลาที่มีเวลารีเสิร์ชค้นหาอะไรบางอย่างโดยที่ไม่มีอะไรกรอบก็จุดเริ่มต้นของบริษัทเราเนาะก่อนหน้าเนี่ยเราใช้ชื่อว่า NOTDS มันเริ่มต้นจากทีมประกวดแบบเลยตั้งแต่ตอนเรียนมันเป็นเรื่องการฝึกความคิดครับแล้วเวลาความคิดมันอยู่ในสมองแล้วมันวนอยู่ในหัวแล้วก็รู้สึกว่าพอทำคนเดียวคิดคนเดียวมันก็ไปคนเดียวมันน่าจะดีกว่าที่ชวนเพื่อนๆเข้ามาทำด้วยแล้วงานก็คุณภาพดีขึ้นด้วยแล้วก็เพื่อนๆก็ได้มาช่วยคิดด้วยแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งที่อิ่มตัวแต่ละคนก็เริ่มมีแนวทางของตัวเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายไปทำหลายบริษัทก็เป็นที่รู้จักกันทั้งนั้นส่วนเราก็มาใช้ชื่อ EKAR ก็เหลืออยู่พาร์ทเนอร์อีกคนหนึ่งที่เคยทำตั้งแต่ NOTDS ตั้งแต่สมัยเรียนนี่แหละครับแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน2 คนก็คือทำตามความเชื่อเรามากขึ้นแต่เรื่องหลักการและเหตุผลมันก็ยังมีแล้วก็เป็น EKAR ครับวันนี้เราเริ่มตกผลึกทุกอย่างมาทั้งหมดเนี่ยเป็น10 ปีแล้วเนาะเราเริ่มเห็นภาพมากขึ้นเริ่มจากว่าประกวดแบบแนวความคิดที่บอกแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมเพราะสถาปัตยกรรมเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมันเป็นเรื่องของชีวิตมันต้องเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยแต่พอเราไปพูดถึงชีวิตมันไม่มีวันจบเลยคือสถาปัตยกรรมกลายเป็นว่ามีชีวิตตลอดไปแล้วก็เปลี่ยนไปตลอดทุกๆช่วงเวลาเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเราเชื่อว่าสถาปัตยกรรมเป็นเรื่องของชีวิตจะถามหาแนวทางกับชีวิตเนี่ยมันไม่มีถ้าเมื่อไหร่เราพบว่างานสถาปัตยกรรมออกมาเนี่ยมันมีแนวทางใดทางหนึ่งคนเห็นงานนี้ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่างานเรางานเอกาเห็นรูปทรงรูปถ่ายออกมาอย่างเงี้ยรู้เลยว่างานเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรามีแนวทางแบบนั้นเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าคือความล้มเหลวในอาชีพผมละprocess ในการออกแบบแต่ละโปรเจกต์นะฮะก็คือว่าเราใช้เวลากับช่วงเวลาของความคิดเยอะมากผมจะไม่สเก็ตถ้ายังไม่คิดแล้วตกผลึกวิธีการมันเลยกันว่าทำให้มันเบาบางกว่าการเขียนเพราะเขียนมันเป็นรูปธรรมมันเป็นกายภาพเราเลยพูดมันออกมาคือเวลามันอยู่ในสมองเนี่ยมันยากมากเพราะว่าคือมันดิ้นอยู่ในแค่สมองมันไม่ออกมาสักอย่างแต่เวลามันได้เปล่งเสียงออกมามันคือจุดตรงกลางระหว่างความคิดกับรูปธรรมที่เนี่ยวิธีของผมเนี่ยคือนั่งคุยช่วงเวลาแห่งความคิดเนี่ยก็คือจะคิดให้เยอะแล้วก็คุยแล้วพอจนเสร็จแล้วพี่ถึงค่อยสเก็ตพอเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็ค่อยไปทำแล้วพอทำแล้วมันไม่เวิร์กก็ไม่เวิร์กว่ะแล้วก็กลับมาทำใหม่ระบบการเรียนการสอนสถาปัตย์ของเราเนี่ยคือมันสอนวิธีคิด5 ปีที่เราเรียนกันมาเนี่ยมันคือการสอนวิธีการก่อนที่จะเข้าไปเป็นสถาปนิกมันไม่ได้สอนวิธีการทำอาชีพสถาปนิกนี่หรอไหมก็จบมาเนี่ยอย่าไปคิดว่าไปทำงานให้เขาจบมาให้คิดว่าไปเรียนหนังสือกับเขาอีก2 ปีแล้วก็เปลี่ยน mindset ทุกอย่างให้หมดเลยว่านี่กำลังไปเรียนแล้วก็ฟันธงให้เลยว่าที่อยู่จบมาเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเลยกับอาชีพสถาปนิกเลยคือมันคนละเรื่องคนละเรื่องดีกว่าไอ้2 ปีแรกให้ไปเรียนรู้ให้มากที่สุดรู้ทุกๆมุมให้หมดเลยอย่าไปรู้แค่การออกแบบรู้การวิธีการเป็นสถาปนิกแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าคิดว่าคอลเลกได้มากพอคุณถึงจะมาทำงานตัวเองได้เร็วไงถึงถ้าอยากจะทำงานอยากจะเปิดออฟฟิศอะไรเองก็คือจงรู้ว่าไปเอามาให้ครบทุกมิติแล้วก็ค่อยมาทำซึ่งถ้ามันไม่ครบทุกมิติก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ